ซันนี่เข้าบ้านเร็วๆมาเข้าบ้านอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้น้องเจลลี่ด้วยนะคะกดเลยสวัสดีค่ะหนูชื่อมิมี่นะคะวันนี้หนูมาเที่ยวหาซันนี่ค่ะทุกคนรู้ไหมคะว่าซันนี่ไม่ยอมเล่นกับหนูเลยอะไปดูกันค่ะว่าทำไมก็ถึงไม่อยากเล่นกับหนูสวัสดีครับผมซันนี่เจ้าเก่าเจ้าเดิมของช่องนี้นะครับวันนี้มีมิมี่หมาน้อยสีขาวผมไม่อยากเล่นด้วยเพราะว่าเขาตัวอ้วนผมเป็นหมาหุ่นดีครับผมเลยไม่อยากอยู่ด้วยครับสวัสดีค่ะน้องเจลลี่ค่ะวันนี้นะคะพี่ชมพู่นะคะเอาน้องมิมี่สีขาวมาใช่ไหมนู่นนอนอยู่ตรงนู้นนะคะทุกคนนี่แล้วซันนี่ไม่พอใจนะคะงอนนะคะกลัวไม่สนใจตัวเองก็เลยมานั่งอยู่ตรงนี้นะคะเตรียมตัวจะออกนู่นจะออกนอกบ้านค่ะถ้าเราเปิดประตูนี่คือว่าหนีออกนอกบ้านเลยนะเพราะว่าอิจฉาค่ะเพราะว่าอะไรนี่สีขาวเป็นตัวเมียน่ารักมากเลยซันนี่ก็อดใจไม่ไหวกลัวหลงรักค่ะก็เลยจะหนีออกจากบ้านเดี๋ยวเราลองเปิดประตูนะคะทุกคนลองดูนะซาลาเฮโยซาลาไปแล้วเตรียมหนีออกจากบ้านเพราะว่าไม่อยากมีแฟนค่ะทุกคนโอ้โหซันนี่ดูสิซันนี่เข้าบ้านเร็วๆมาเข้าบ้านแล้วเนี่ยพาสาวมาหาเนี่ยโอ้ดูซันนี่นะไม่ยอมเข้าบ้านนะคะจะนอนข้างนอกมิมี่สีขาวก็น่ารักนะดูสิตัวอ้วนมากเลยทุกคนตัวใหญ่ด้วยนะคะเป็นพันธุ์เดียวกับซันนี่เลยเนาะในเมื่อซันนี่ไม่เล่นด้วยต้องขอตัวไปหอบก่อนนะคะทุกคนนอนดีกว่าเบื่อชีวิตนี้ซันนี่ไม่เล่นด้วยและหลังจากที่ซันนี่นะคะทุกคนออกไปจากนอกบ้านเป็นเวลานานแสนนานกลับมาอีกทีก็หอบนะคะแล้วก็มานอนกินน้ำอยู่อย่างนี้เลยเอาเป็นว่าคลิปนี้นะคะก็พามาดูน้องหมาขี้น้อยใจนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ซันนี่ด้วยนะบ๊ายบาย